ฐานทุกตารางนิ้วผมไม่เชื่อว่ามันจะมีแค่ศพเดียวมันอยากให้เรามาเจอเป็นพวกชอบบูชาซาตานเหรอครับไอ้ศพพวกเนี้ยเหมือนมังงะเรื่องหนึ่งที่หนูเคยอ่านเลยอะใครเป็นคนวาดเนี่ยนามปากกาชื่อมิสเตอร์คิวดังเฉพาะกลุ่มและเป็นกลุ่มใต้ดินด้วยนะมิสเตอร์คิวมังงะสั่งตายก็คือเป็นพล็อตเกี่ยวกับนักวาดการ์ตูนคนหนึ่งครับที่เขียนการ์ตูนฆาตกรรมแล้วก็เกิดขึ้นจริงซึ่งในเนื้อเรื่องจริงๆก็คือมีนักวาดการ์ตูนคนหนึ่งก็คือผมชื่อเคเป็นนักวาดการ์ตูนที่ทำอาชีพนี้อยู่แล้วแต่จะเป็นวาดการ์ตูนพวกแนวตาหวานการ์ตูนรักใสๆเลิฟมินเดวินประมาณนี้แล้วเสร็จปุ๊บพอวันหนึ่งมันเริ่มมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นหลายๆคดีแล้วมันเป็นคดีฆาตกรรมที่ถูกจัดฉากได้แปลกประหลาดนะครับแล้วก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องด้วยครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของกรมตำรวจแหละว่าเราจะทำกรมตำรวจจะสืบคดีนี้แล้วจะจับคนร้ายได้ยังไงแล้วพอเรื่องไปเรื่อยๆเพิ่งมารู้ว่ามีนักวาดการ์ตูนคนหนึ่งเคยวาดการ์ตูนฆาตกรรมที่ฉากแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยตำรวจก็เลยตามหาว่านักวาดการ์ตูนคนนั้นคือใครสรุปคือคนที่วาดนั่นก็คือเคนนั่นแหละครับเขาเคยวาดเรื่องนี้มาก่อนแล้วก็ทำให้คนติดตามว่าวาดทำไมวาดเพราะอะไรมีเงื่อนงำหรือเบื้องหลังอะไรแล้วก็ทำไมถึงต้องจัดฉากแบบนี้ตัวละครที่เป็นเหยื่อทำไมถึงเป็นแบบนี้มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอที่มาโยนความผิดให้ผมคนเดียวอะคิดว่าผมโอเคมากเหรอที่การ์ตูนที่ผมวาดแม่งต้องเป็นใบสั่งฆ่าคนแบบเนี้ยคุณต้องอยู่ในสายตาผม24 ชั่วโมงแล้วถ้าเกิดผมเข้าห้องน้ำครับให้ไวเลยผมมีเวลาไม่มากถ้าสารวัตรรู้ว่ารีบก็ปลดกุญแจมือให้ผมก่อนไหมครับเฮ้ยผมรับบทเป็นเคครับก็เป็นนักวาดการ์ตูนมังงะยิ่งเคเป็นคนที่เก็บตัวมากเพราะว่ามีปัญหาเรื่องครอบครัวแล้วก็มีปัญหาเรื่องชีวิตเยอะแยะมากมายกว่าจะมาถึงปัจจุบันนะครับเป็นคนที่เก็บตัวแล้วก็ตอนนี้มีอาการแพนิคเกิดขึ้นได้หมดเลยก็คือแพนิคเกิดจากความกลัวแพนิคเกิดจากความโดนกดดันคนเยอะๆอะไรประมาณนี้ซึ่งคาแรคเตอร์ของเคมจะมีความแปลกตรงที่มันจะรู้ว่าจังหวะการพูดจะแปลกเข้าสังคมไม่เป็นความยากของตัวเคผมว่าเป็นเรื่องไต่ระดับปลดล็อกตัวละครมากกว่าตัวละครที่ออกมาตอน EP 1เป็นตัวละครที่น่าจะถูกแบบปิดล็อกหลายเรื่องปิดล็อกเรื่องเพื่อนปิดล็อกครอบครัวปิดล็อกเรื่องงานการตัดสินใจทุกอย่างถูกปิดล็อกไปหมดจนกลายเป็นคนมีปัญหาที่มันแบบไปกลายเป็นโคตรอินโทรเวิร์ตอะไรเงี้ยสิ่งที่อยากจะทำก็คือแล้วมันจะปลดล็อกเรื่องอะไรบ้างแล้วปลดล็อกตอนไหนผมก็เลยพยายามจะหาแบบไล่ลำดับของตัวละครว่าจุดเนี้ยอย่างนี้จุดนี้อย่างนี้เพื่อให้ตัวเนี้ยมันมีสีสันมากขึ้นมันมีเรื่องเกี่ยวกับนักวาดการ์ตูนนะครับผมว่านักวาดการ์ตูนพอเข้าใจอยู่มันมีใจที่มันแบบรู้สึกได้รับการยอมรับจากผลงานเหมือนกันครับที่คนสนใจผลงานเรามากขึ้นมันก็จะถูกยอมรับมากขึ้นฟูลฟิลมากขึ้นหรือผลงานเราเป็นปัญหาก็รู้สึกผิดยังไงอะไรเงี้ยผมว่าเป็นจุดนี้ที่มันต้องหามากกว่าสำหรับผมเคในช่วงแรกๆตอนที่แบบว่าเคต้องออกไปใช้ชีวิตกับสังคมข้างนอกอะไรเงี้ยเคก็จะเป็นเหมือนแบบหนุ่มเนิร์ดแว่นวาดการ์ตูนแบบว่าเข้าสังคมไม่เก่งไม่สบตาใครพูดจาแบบเกิดกลางติดขัดสำหรับผมก็แปลกนะแบบไม่เคยเห็นมันแบบเล่นเป็นแบบอะไรเงี้ยปกติมันจะเป็นแบบตัวหล่อตัวเท่ใช่ไหมแต่พอมารอบนี้มันก็เป็นแบบเป็นแพนิคอะเป็นติ่มๆอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แต่รู้สึกมันทุ่มเทมากกับบทเนี่ยทั้งเรื่องวาดรูปด้วยแล้วก็เรื่องการเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันเป็นเพราะว่าดิวแบบว่าผ่านมาหลายเรื่องแล้วอะเวลาแบบทำการบ้านหรือตอนเวิร์กช็อปอะมันไปไวมากมันเตรียมตัวมันจำมันทำสมาธิหรืออะไรเงี้ยแป๊บมันเข้าคาแรคเตอร์ได้ละของผมนี่แบบผมเรียนเยอะกว่ามันเท่านึงอะมันเรียนไปแค่ครึ่งเดียวของผมเองมั้งเพราะว่ามันเหมือนมันแบบมันได้แล้วก็คือมันทุ่มเทกับบทนี้มากแล้วก็ผมคิดว่ามันก็น่าจะเหนื่อยมากอะกับการเวิร์กในโปรเจกต์นี้ผมวาดรูปพวกนั้นโรงงานล้างทุ่งนาผ
ผมเป็นคนว่า เฮ้ย ไอ้ฆาตกร มันคือคนที่เอางานคุณไปใช้ มาร่วมมือกับผม มันก็มีแต่คุณคนเดียวแหละ ที่รู้ว่าฆาตกรมันคิดอะไร รับบทเป็นพัดครับเป็นสารวัตรพัดนะครับก็คือพัดเนี่ยเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นตั้งใจเชื่อมั่นในกฎหมายมากๆเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยพัดมันจะมีปมเรื่องพ่อเพราะว่าพ่อของพัดเนี่ยถูกเป็นเหมือนแพะรับบาปในคดีการแบบโกงเงินเป็นโกงเงินองค์กรแบบทำเป็นองค์กรขนาดใหญ่เลยครับแต่ตัวพัดเองอ่ะเหมือนช่วยพ่ออะไรไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนั้นยังเด็กด้วยแล้วก็พิสูจน์อะไรไม่ได้ด้วยซึ่งทำให้สารวัตรพัดเนี่ยต้องอยู่กับน้องสาว2 คนพอโตขึ้นมาก็เลยรู้สึกอยากจะเป็นตำรวจอยากจะล้างมลทินให้พ่อก็เลยต้องการที่จะเป็นตำรวจเบอร์ 1อ่ะต้องการจะเป็นตำรวจเบอร์ 1ให้ได้สำหรับผมนะความคิดผมมองว่ามันยากมากในเรื่องบทบาทอ่ะคือผมมาคิดว่าการเป็นตำรวจอ่ะมันไม่เหมือนการเป็นแบบมันไม่เหมือนคนปกติไงมันต้องแบบมันต้องทำขึมตลอดอ่ะมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อยมันต้องแบบคอยคีปคาแรคเตอร์ตลอดอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงมันต่างจากผมเยอะผมก็เป็นคนชิลๆไงผมไม่ค่อยแบบซีเรียสกับเรื่องอะไรมากนะมันต้องเปลี่ยนหลายอย่างอ่ะโอ้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนบุคลิกท่าทางถึงขั้นแบบว่าเขาให้ผมเปลี่ยนเสียงด้วยเสียงพูดอะไรเงี้ยในเรื่องมันก็ต้องใช้อีกเสียงนึง ความจริงอย่างแรกพัดเป็นคนที่รู้สึกว่าคนเนี้ยน่าเป็นเพื่อนด้วยจริงๆเพราะเหมือนเขาก็ดูมองเราเป็นเพื่อนนะมันเหมือนแบบเวลาเราเจอเพื่อนใหม่ในมหาลัยอะไรเงี้ยมันจะมีเคมีสำหรับประมาณนี้แต่พอพาร์ทที่เรามาจับมันเริ่มสงสัยเราอะเป็นคนที่กดดันมากอยู่เพราะว่ามันเป็นคนที่ดูเหมือนกัดไม่ปล่อยสักทีอะไรเงี้ยแล้วก็แอบสงสัยติดอยู่ตลอดไม่เคยไว้ใจสักทีมันจะเป็นประมาณนั้นครับตัวละครเนี้ยมันมีบาปอยู่อย่างหนึ่งก็คือพ่อซึ่งคดีนั้นเกิดเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วคดีนั้นคือพ่อพัดโดนเป็นตัวการใหญ่ที่สุดแล้วคนหลายๆคนที่เป็นเหยื่อเกี่ยวกับคดีเนี่ยฆ่าตัวตายหมดเลยสิ่งที่อยากจะพิสูจน์ก็คือกูไม่ใช่ตำรวจเลวมันเป็นคนตั้งใจมากนะครับแล้วก็ดูผมดีใจนะที่มันดูตั้งใจขนาดนี้เหมือนตอนที่ถ่ายมันน่าจะลำบากแล้วมันกดดันมากเพราะว่าแบบผมก็เคยตอนเล่นช่วงแรกๆครับมันรู้สึกแบบเชื่อเราจะทำให้คนอื่นเสียเวลาไหมวะอะไรเงี้ยเราจะกล้าเล่นไหมวะอันนี้จะถูกไหมอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ทรมานมากแล้วตอนนั้นคือผมว่าผมไม่ได้เจอบทที่ยากเท่าแม่งด้วยแม่งเจอตำรวจเราก็ศพแต่มันก็มีหลายๆซีนที่การถ่ายทำที่มันไม่ได้เห็นตรงหน้าเห็นอะไรมันต้องใช้จินตนาการเยอะอะไรเงี้ยความจริงคุยกันบ่อยมากครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแสดงก็จะถามว่าตอนมึงเล่นมึงรู้สึกกดดันกูไหมวะอะไรเงี้ยแล้วแต่ซีนซึ่งมันก็จะมีการปรึกษาแลกเปลี่ยนเยอะผมอยากให้คุณนึกให้ออกนะไอ้มังงะหน้าสุดท้ายนั่นนะเพราะถ้าคุณนึกออกเนี่ยมันจะช่วยพวกเราได้มากๆเลย ผมเชื่อในตัวคุณนะคือมันเริ่มจากการที่ตัวผมสารวัตรพัดสงสัยก่อนว่าไอ้คนวาดเรื่องนี้มันคือใครแล้วพอเราเจอคนวาดแล้วก็คือเจอเคแล้วเราตอนแรกเราก็ด่วนสรุปไม่ได้ว่าเขาเป็นคนทำซึ่งตอนที่ได้คุยกันตัวของเคพอจะรู้ว่าใครคือคนต่อไปเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเคมันสามารถช่วยงานตำรวจได้ก็เลยมาร่วมมือกันในการสืบคดีต่อความจริงท่าทีของเคครับตอนที่มีตำรวจถึงตัวเคจะรู้สึกทรมานมากกดดันมากๆแล้วก็เป็นแพนิคเพราะว่าตัวเคเนี่ยเป็นตัวละครที่เก็บตัวแล้วก็เป็น introvert ซึ่งเวลาเจอเรื่องที่มันตื่นเต้นมากปัญหารุมเร้ากดดันมากๆจะเป็นแพนิคแล้วต้องกินยาที่เป็นยาคลายเหมือนคลายแพนิคครับทุกครั้งมันจะเริ่มชักเหงื่อมันจะเริ่มแตกอะไรประมาณนี้ครับนี่คือตัวเคซึ่งตอนที่ตำรวจมาสืบเครู้สึกโลกมากๆอะไรเงี้ยแต่ก็อยากให้ติดตามว่าเพราะอะไรทำไมเคต้องเป็นแบบนี้แล้วเกี่ยวข้องกับคดีนี้แค่ไหนหรือว่าเป็นเคมาตลอดประมาณนั้นครับมันเป็น2ตัวละครที่จำเป็นจะต้องเจอกันในเส้นเรื่องนี้จริงๆครับเพราะว่าตัวละครหนึ่งคือเอาง่ายเป็นคนสร้างประเด็นในเรื่องนี้ด้วยแหละแล้วอีกคนหนึ่งเป็นคนที่รับผิดชอบที่จะแก้ไขปัญหานี้คนแก้กับคนสร้างมันจะเป็นเลยต้องมาเจอกันมันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนามากขึ้นจนมันเริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ค่อยมาดูว่าความสนิทหรือว่าไอ้มิตรภาพตรงนี้ครับ
มันจะสามารถส่งผลให้แก้ปัญหาในเรื่องมากแค่ไหน หรือส่งผลให้เรื่องมันเสียกว่าเดิมก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าจะส่งผลให้การตัดสินใจของตัวละครบางอัน อาจจะถูกเปลี่ยนไป เพราะว่ามีเพื่อนมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะอย่างเคคือเป็นตัวละครที่ถูกวางว่าไม่มีเพื่อนคนเลยในชีวิตครับ สำหรับผมจริงๆไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่ามุมมองอะไรหลายๆอย่างก็จะมองไปในทางทิศทางเดียวกันซะส่วนใหญ่เลยครับแล้วก็เวลาทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยเราก็จะมีการปรึกษากันตลอดว่าแบบว่าอันนี้เราจะเอายังไงเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยคือมันอยู่มาก่อนเนี้ยมันก็จะคอยแนะนำผมว่าผมควรทำอะไรบ้างเวลาแบบการเตรียมตัวหรือถ่ายไปแล้วไปเอา playback กลับไปดูแบบเอากลับไปทบทวนตัวเองอะไรเงี้ยต่างคนต่างเหมือนแบบช่วยเหลือกันนะครับแบบมันก็ให้คำแนะนำผมตลอดความจริงสนิทกันมาตั้งแต่ปี 1ครับแล้วก็ถ้าเรื่องจริงๆก็คือตอนนั้นก็เหมือนปี 1แบบพออะไรวะเข้ามหาลัยเข้ามหาลัยได้เป็นเดือนแล้วพอจะมีงานแบบในวงการนิดๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่เราก็มีความคิดนะว่าแบบถ้าเล่นละครน่าจะเล่นถ้าได้เล่นด้วยกันจะเล่นเรื่องอะไรวะอะไรเงี้ยเคยคิดมาตั้งนานแล้วแล้วก็แบบพอได้เข้ามาทำที่นี่ก็เหมือนแบบเนี่ยเล่นกับเพื่อนก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเคยเล่นมาด้วยกันแล้วพอมันมีช่วงว่างผมก็บอกว่าเนี่ยเล่นด้วยกันก็ได้จนโอเคเขาเลยแบบติดต่อนู่นนี่นั่นจนเกิดมาเป็นเรื่องนี้แล้วยิ่งตอนนั้นผมถ่ายลิสเดย์ด้วยแล้วคุยกับพี่ชิกด้วยเขาคิดพล็อตนี้ขึ้นมาพอดีซึ่งมันเป็นพล็อตที่รู้สึกชอบมากครับเพราะผมก็ถ้าไม่ได้เป็นดาราก็คงเป็นนักวาดการ์ตูนเลยแล้วยิ่งตัวนี้เป็นนักวาดการ์ตูนด้วยก็ดีครับอะไรประมาณนี้ถ้าทางความรู้สึกก็พอรู้เรื่องว่าจะได้เล่นด้วยกันแล้วจริงๆก็ผมก็ดีใจนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราเคยคุยกันมาไว้ตั้งนานแล้วว่าแบบถ้าเราแบบได้ลองทำแบบนี้มันก็น่าจะดีอะไรเงี้ยพอรู้เรื่องก็ดีใจจริงๆครับไอ้จบพวกเนี้ยเหมือนมังงะเรื่องนึงที่หนูเคยอ่านเลยอะความสัมพันธ์ของพัดกับแพลก็คือน้องสาวของพัดนะครับก็คือเหลือกันอยู่แค่นี้นะครับพี่น้อง2คนก็คือสำหรับพัดแพลคือทุกอย่างแบบว่าเสียไปไม่ได้เลยเป็นห่วงมากรักมากส่วนแพลก็น่าจะคิดกับพัดแบบเดียวกันเหมือนกันแพลก็จะมีนิสัยเป็นเหมือนเนิร์ดนิดนึงจะชอบอ่านหนังสือการ์ตูนชอบอ่านมังงะแต่ว่าจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเวลาคุยกับคนที่เพิ่งเจอหรือว่าคนที่ไม่ได้ไว้ใจมากอะครับเหมือนตัวแพลจะพูดกับพี่ได้อย่างมั่นใจที่สุดแล้วก็เหมือนสนิทกันมากอะค่ะเพราะว่าไม่มีใครดูแลตอนเด็กคือตอนไปเวิร์กช็อปพี่ฉิกเขาก็บอกว่าให้หนูอะเพิ่มความมี energy มีความสว่างในตัวเองมากขึ้นคือหนูอะเป็นคนที่มีด้านที่พูดเยอะสนุกสนานแต่ว่าก็จะมีด้านที่เงียบไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับใครหรือว่าต้องการเวลาเป็นของตัวเองแต่ว่าตอนนี้เหมือนปรับให้เศษส่วนมันเป็นความสนุกมากขึ้นกล้าคุยกับคนอื่นได้มากขึ้นในเรื่องพัดเป็นคนจริงจังมากทำแต่งานคนที่จะมากวนก็จะมีแต่แพลนี่แหละที่เข้ามากวนพัดตลอดผมมีน้องสาวซึ่งแบบว่าน้องสาวผมก็คล้ายๆน้องสิงห์เลยก็คือแบบห้าวๆหน่อยอะไรเงี้ยดูแบบไม่ได้ผู้หญิงจ๋าขนาดนั้นผมก็เลยคิดว่าตอนเจอน้องสิงห์ก็มองเป็นน้องไม่ยากขนาดนั้นตอนถ่ายด้วยกันคิวแรกอะไรเงี้ยก็เกรงๆกันอยู่ในแบบซีนแรกๆแต่พอหลังๆมาก็เริ่มแบบก็เริ่มโอเคมากขึ้นแบบกล้าหยอกล้อกันในซีนอะไรเงี้ยแบบว่ามีอิมพอไว้นู่นนี่นั่นลงไปเองบ้างเป็นการหยอกล้อของพี่น้องสิงห์เล่นเป็นน้องแพลครับซึ่งแพลเนี่ยจะเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนแล้วก็จะเป็นแฟนคลับการ์ตูนของเคก็คือ Love in the Wind แล้วก็แพลนี่แหละทำให้ตัวพัดแม่งรู้ว่าเฮ้ยมันมีเรื่องนึงที่เหมือนกับคดีฆาตกรรมแล้วแพลเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญในเรื่องแน่ๆน้องสิงห์น่ารักนะชอบต่อกันดำแบบเหมือนน้องสาวจริงๆอ่ะมองเป็นน้องแบบแล้วผมว่าผมกับทีพูดด้วยกันบ่อยมากน้องสิงห์แม่งกูรู้สึกเหมือนน้องกูเลยว่ะอะไรเงี้ยหรือผมก็บอกกูก็รู้สึกว่าเหมือนน้องมึงคือมันมีความเป็นน้องสาวจริงๆครับไม่รู้ทำไมนะแบบไม่ใช่น่ารักแบบน่ารักอะไรเงี้ยแต่มันคือฟีลกู๊ดอะก็แต่ละบทเป็นปริมค่ะเป็นเพื่อนกับน้องสิงห์เป็นเพื่อนกับแพรวนั่นเองใช่คาแรคเตอร์ของปริมเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความมั่นใจสูงแล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนแล้วก็ไม่ตัดสินคนจากเหมือนแบบพื้นหลังของเขานะดูที่นิสัยเขาจริงๆความยากของตัวละครนี้จริงๆเป็นตัวละครที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายค่ะแต่ว่า
อาจจะมีความยากกับการที่ต้องเล่นกับน้องสิงห์เพราะว่าไม่เคยเจอน้องมาก่อนเลยแล้วในเรื่องต้องแสดงแบบสนิทกันมากเลย อันนี้ก็อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าก็พยายามเล่นเกมอะไรกันให้รู้จักสนิทกันมากขึ้น ปิมนี่ก็จะเป็นคนเดียวที่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลย เพราะว่าปกติคนอื่นพอรู้จักเราแล้วเขาก็อยากจะตีตัวออกห่างพอรู้ว่าเราเป็นใครจริงๆอ่ะก็ไม่อยากจะอยู่ใกล้แต่ตัวปิมเนี่ยดูเป็นคนที่มีเอมพัตตีสูงเข้าใจในเราเข้าใจว่าการที่พ่อเราเป็นคนยังไงเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนอย่างนั้นแล้วก็ซัพพอร์ตเราทุกเรื่องค่ะก็รู้สึกแพลจะมีความรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับปิมตลอดเวลาเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวจริงๆในชีวิตพี่มาตาก็ห่างกันอายุห่างกันประมาณ4 ปีค่ะแต่ว่าคุยกันสามารถคุยกันได้อย่างสนิทสนมไม่รู้สึกว่ามีเอจแกปเยอะขนาดนั้นหนูว่าค่อนข้างถูกคอกันค่ะเพราะว่าเรื่องมันยังอยู่ในเจนเดียวกันมั้งพี่แล้วก็เทรนดิ้งในโทรศัพท์อะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตก็ไปดูพร้อมกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่ามีหลายเรื่องที่คุยกันได้ก็คือตัวละครนบที่รับบทโดยนิวนะครับนบเป็นเหมือนเป็นตำรวจรุ่นน้องนะครับที่แบบจะคอยช่วยงานพัดตลอดก็คือเป็นลูกมือที่ไว้ใจได้เลยของพัดเป็นคนตั้งใจนะแต่จะชอบแบบติดเล่นอะอย่างบางซีนสืบอยู่ก็จะชอบแบบแวะนอกเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งแบบไอตัวพัดก็ต้องเป็นคนแบบเฮ้ยมึงทำงานก่อนดิแบบคอยตบกลับมาตอนนั้นเคยเจอกันในเรื่อง That Summer แต่ว่าไม่ได้มีบทพูดคุยกันเลยครับแต่ว่าเจอกันแบบว่าเจอกันในกองอะก็มีทักทายกันบ้างตอนนั้นก็ไม่ได้คุยกันเยอะมากมาคุยเยอะๆก็ช่วงเล่นบาสเนี่ยครับก็สร้างสีสันนะเพราะว่าเอาจริงๆตัวผมเนี้ยเล่นมุกไม่ค่อยเก่งอะแล้วแบบบางทีพี่ๆตากล้องในกองอะไรเงี้ยเขาเล่นมุกมาเงี้ยคือถ้าไม่มีนีโออะมันจะกลิบมันจะเงียบมันจะไม่มีคนตบมุกแต่พอมีนีโออย่างเงี้ยมันจะคอยตบให้ตลอดแล้วแบบมันก็เรียกเสียงหัวเราะอะบางทีเรายืนเบอร์ง่วงๆเงี้ยแบบพอมันเล่นมุกแล้วมันขำมันก็แบบenergy มันก็มาเหมือนเพิ่มขึ้นนิดนึงมันก็ทำให้ในกองมันไม่ได้น่าเบื่อความจริงนิยายเรื่องนี้ก็ได้เป็นคนวาดปกนี่แหละหลักๆก็อยากวาดออกมาให้มันมีความเป็นไอคอนิกที่สุดนะครับเพราะด้วยความตัวละครหรือพล็อตหลายๆอย่างมันถูกคิดมาที่แบบผมชอบมากๆนะแล้วก็น่าสนใจผมก็เลยอยากให้2ตัวละครเนี้ยดูเป็นตัวละครที่อยู่คนละโลกตัวละครมันจะต้องต่างกันแล้วผมก็พยายามดีไซน์ออกมาตามที่มันเป็นพล็อตนะว่ามังงะจะเป็นยังไงมันจะแฟชั่นได้ไหมในตัวนี้หรือว่าแบบรูปพวกนี้อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ส่วนนิยายมันก็จะมีเอลิเมนต์ต่างๆเป็นซีนแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากบางซีนเช่นแบบอย่างเงี้ยมันก็จะมีรูปประกอบซึ่งในตัวเล่มดิวก็วาดด้วยเหมือนกันวาดหมดเลยครับ โอ้ เนี่ยโปสการ์ดคือผมเป็นคนวาดเองแล้วก็มีรุ่นน้องกับอาจารย์เป็นคนทำครับซึ่งในเรื่องมีเยอะเพราะว่ามันไม่ใช่แบบวาดผมวาดแต่ว่าลงสีมันใช้เวลานานอะไรเงี้ยคือในเรื่องมีรุ่นน้องเยอะเลยครับที่มาช่วยครับแล้วก็คือที่มาเล่นเป็นนักวาดในเรื่องเหมือนกันครับคือเรื่องนี้ต้องใช้รูปวาดเปลืองมากก็หมดแต่ว่าผมว่าที่ยากที่สุดเลยนะคือการวาดรูปมันต้องวาดรูปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับอย่างไอ้นี้ในนิยายมันก็วาดไปใช่ไหมแต่ในเรื่องคือมันต้องใช้เช่นไอตัวละครพัดต้องเอารูปมาแล้วก็บอกว่าทำไมเนี่ยที่มึงวาดเหมือนกันผมก็รู้สึกว่าเฮียมันก็ต้องวาดเองถูกไหมผมก็พยายามวาดจากเหตุการณ์ที่ถ่ายไปซึ่งความยากมันอยู่ที่องค์ประกอบจะทำยังไงให้เป๊ะเพราะว่าถ้ามันชูขึ้นมาปุ๊บแล้วมันไม่เป๊ะเนี่ยมันก็จะทำให้คนดูรู้สึกไม่อินได้ครับว่าแล้วทำไมมันไม่เหมือนกันผมก็เลยจำเป็นจะต้องทำแล้วซึ่งรูปมันมีเยอะมากนะแต่พวกเอลิเมนต์พวกนี้ผมก็พยายามจะทำให้มันมากที่สุดแล้วก็ดีที่สุดด้วยแหละครับคนจริงไม่ได้ต้องปรับมากครับเป็นสิ่งที่พี่ชิคเขาบอกว่าเอาวาดแบบสไตล์มึงเลยอะไรเงี้ยก็คือลายเส้นเอาจริงมั้ยมันเป็นลายเส้นแบบที่ผมชอบที่สุดดำๆแบบอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้ชอบวาดคนตายนะแต่คือมันเป็นใช้สไตล์นั้นไปเลยอะไรเงี้ยครับแค่เสริมก็คือวาดซีนที่เป็นคนตายซึ่งก็ต้องไปหาเล็บมาเยอะมากว่าจะวาดยังไงให้คนรู้สึกว่าอุ้ยเห็นรูปมังงะแล้วกลัวมันเกิดขึ้นจริงว่ะอะไรเงี้ยครับโหPinterest ผมเต็มแบบผมถ่าย Pinterest ทั้งวันอะแล้วคือเหมือนแบบสมมุติว่าแบบดูคือวันหนึ่งอะผมเลื่อนอย่างเงี้ยว่าเซฟอะไรไปบ้างมันเยอะเกินไปแล้วก็จนแบบต้องแบ่งแคตตาล็อกว่าแบบวันนี้คือสอนวาดรูปอันนี้คือถาปัดนะอันนี้คืออะไรเพื่อแบบเอาเรฟเฟอเรนซ์มาให้ได้เพราะสิ่งที่ต้องหาคือ
ลงสียังไงลงเงายังไงให้คนเห็นคดีฆาตกรรมแล้วมันเหมือนจริงอะความยากอย่างหนึ่งที่แบบมันเป็นเรื่องบทแหละคือ EP แรกเขาจะมาสอบสวนเคแล้วเควาดเรื่อง Love in the Wind อยู่สอบสวนมาถึงที่แล้วนะจับไม่ได้เพราะบอกว่าเอารูปที่เป็นคดีกับรูปตอนเนี้ยมาเทียบไม่เหมือนนะคนละคนวาดอันนี้คือในบทแต่ของจริงอะผมก็รู้สึกว่าก็อยากวาดเองเพราะในเรื่องไอ้ตัวเคมก็วาดเองแล้วผมจะวาดยังไงให้มันดูแบบไม่เหมือนของผมวะอะไรเงี้ยก็อยากลองไปรอดูก็ได้ครับมันก็พยายามต่างให้มากที่สุดแล้วล่ะแบบรักใสๆกับเนคอสอะไรเงี้ยครับคนรู้สึกดีใจมากนะเป็นเกียรติมากเลยเพราะว่าแบบก็เพราะพล็อตเนี้ยคือมันเคยมีพล็อตอินสปายคล้ายๆเนี้ยมาหลายแบบแล้วล่ะแต่ขึ้นอยู่กับว่าบทสรุปเหตุผลของเรื่องเนี่ยจะเป็นแบบไหนซึ่งมันก็เป็นออริจินอลจากพี่ชิกครับแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อเขาบอกว่าที่เห็นพล็อตนี้เพราะเห็นมึงวาดรูปได้แค่นี้มันก็แบบดีใจมากเลยครับว่ามีคนเห็นค่าในงานวาดรูปเราอะไรปกติก็มีแต่มันก็ไม่ได้เยอะหรอกครับบางคนมันก็ไม่ได้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนแล้วผมอะก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดเลยว่ามีประโยชน์ในอาชีพเนี่ยไม่เคยคิดเลยแบบน่าจะไปเล่นกีตาร์เนาะน่าจะไปร้องเพลงอะไรเงี้ยตอนเด็กๆนะวาดรูปแล้วมาเป็นนักแสดงเป็นดาราจะมีประโยชน์อะไรวะแล้วผมก็ไม่เคยเห็นว่ามันไปพูดจริงไม่เคยเห็นว่ามีใครที่จะมันทำให้มันผนวกประโยชน์กับอาชีพนักแสดงได้อะไรเงี้ยครับแต่พล็อตนี้มันดันได้เฉยอะผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยจะเป็นผลงานที่อยากเก็บไว้ยาวๆว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยทำมันจะออกมาเป็นไงไม่เป็นไรหรอกแต่ครั้งหนึ่งเคยทำว่าเนี่ยที่วาดมาตั้งแต่เด็กอะมีประโยชน์และมีค่าและอะไรอย่างเงี้ยครับแค่นั้นเลยก็สำหรับผมก็คิดว่ามันน่าจะเหนื่อยมากเลยครับก็มีการไปเวิร์กช็อปก่อนซึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าบทมันก็ค่อนข้างเครียดแล้วก็ไกลตัวผมอยู่ครับการเป็นตำรวจบทมันก็จริงจังมากแล้วก็มันต้องมีเรียนศิลปะป้องกันตัวอะไรอย่างนี้แบบเทควันโดการจับล็อกยูโดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพวกโลเคชั่นที่ไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ที่แบบมันก็รกร้างเป็นโกดังร้างบ้างเป็นวัดเป็นแบบทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลำบากพอตัวเลยครับมีที่จำเป็นจะต้องแอคชั่นเพราะว่าผมว่าตัวละครจะไปในจุดที่เรียนรู้การป้องกันตัวแล้วเพราะในเรื่องมันไปถึงจุดที่จำเป็นเราต้องทำครับก็จะมีแอคชั่นแล้วก็ส่วนมากคือเรื่องคาแรคเตอร์แหละด้วยความแบบอยากให้คาแรคเตอร์นี้มันถูกเทิร์นไปขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเจอมันเป็นสิ่งที่คนปกติมันไม่น่าจะเจอเช่นแบบผมก็เคยวาดการ์ตูนแต่ไม่เคยเป็นนักวาดการ์ตูนจริงๆแล้วก็ไม่ได้เคยรู้สึกด้วยว่าถ้าเกิดมีคนมาเรียนแบบการ์ตูนเราจะรู้สึกยังไงผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำกันบ้านเรื่องคาแรคเตอร์นี่แหละว่าความรู้สึกมันจะหลากหลายเช่นแบบหลักๆมันแอบดีใจไหมนิดหนึ่งกลัวไหมแล้วกังวลหรือเปล่าแล้วรู้สึกผิดบ้างไหมคือผมว่ามันมีความรู้สึกพวกนี้มันเยอะอยู่เยอะครับอันนี้คือสิ่งที่ก็แอบลำบากอยู่อย่างเรื่องโลเคชั่นก็พูดไปแล้วว่ามันลำบากแน่นอนเพราะว่ามันเปื้อนเลือดมันเปื้อนทุกอย่างอะไรเงี้ยผมเคยร่วมงานกับพี่ชิกมาแล้วครับตอนลิฟเดย์แล้วตอนนั้นก็คือทำให้เกิดพล็อตนี้นี่แหละเพราะวันนั้นพี่ชิกเขาเหมือนเขาก็ถามว่ามึงวาดรูปได้เหรอเขาบอกครับแล้วก็เลยเอาผลงานให้ดูแล้วเขาก็เลยคิดว่าเขามีพล็อตหนึ่งก็คือง่ายๆเลยถ้าเขียนการ์ตูนแล้วแม่งเป็นจริงอะแต่เป็นฆาตกรรมนะแล้วมึงวาดได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาก็อยากให้ผมเป็นคนวาดจริงๆด้วยแหละเพื่อมันจะได้เชื่อมกับตัวคาแรคเตอร์อะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆว่าแล้วเหตุผลล่ะจะเป็นยังไงอย่างตอนได้ยินครั้งแรกก็แฟนตาซีแน่เลยแต่เขาสิ่งที่พี่ชิกเขาเลือกก็คือไม่แฟนตาซีอะไรประมาณนี้ซึ่งในมุมผมดีใจมากที่ได้พี่ชิกกำกับเรื่องนี้ครับเพราะผมรู้สึกเหมือนแบบก็ประทับใจตั้งแต่ตอนลิฟเดย์เพราะตอนนั้นเหมือนพี่ชิกเขาทำให้ผมเก่งขึ้นเยอะจริงๆแล้วเขาก็รับฟังผมด้วยรู้สึกโชคดีที่ได้พี่ชิกมากำกับเรื่องนี้มันทำให้แบบรู้สึกเป็นกันเองด้วยรู้สึกว่าเขาแบบรับฟังความคิดเห็นโดยที่แบบอันนี้โอเคแต่อันนี้กูมีอีกวิธีหนึ่งก็โอเคอะไรมันเลยดูเหมือนแบบโอ้โหได้โตขึ้นนิดนึงครับผมแล้วก็เหมือนได้ทำงานจริงๆแล้วก็ดีใจมากๆครับก็จริงๆผมเคยได้ยินดิวเล่าให้ฟังว่าแบบ
ว่าเคยเจอพี่ชิกกำกับเรื่อง Leap Day อะไรเงี้ยแล้วผมก็ดู Leap Day ผมก็รู้สึกแบบโหผู้กำกับคนนี้มันเก่งมากแน่เลยอะไรเงี้ยจากที่มันเล่าด้วยแต่พอได้ไปเจอจริงๆผมประทับใจมากนะที่แบบว่าได้ทำงานร่วมกับพี่ชิกเพราะว่าด้วยความที่ผมได้รับบทนำครั้งแรกด้วยแหละมันก็ยากกดดันอะไรเงี้ยซึ่งพี่ชิกเขาไม่เคยแบบผมเล่นไม่ผ่านคิวแรกๆอ่ะผมเล่นไม่เคยผ่านเลยแต่เขาไม่เคยว่าผมเลยเขาจะแบบว่าลองใหม่ลองอย่างงู้นลองอย่างนี้ลองอย่างนั้นเขาจะเสนอแนะให้วิธีการมาอยู่ตลอดเขาไม่เคยแบบว่าผมเลยซึ่งแบบแล้วเขาไม่เคยปล่อยเรื่องการแสดงเลยด้วยแบบว่าติดนิดนึงไม่ได้เขาก็คือเอาใหม่ซึ่งมันเหนื่อยมันหนักก็จริงแต่ว่าผมรู้สึกประทับใจมากนะรู้สึกว่าแบบมันจะทำให้ผลงานออกมาดีแล้วตัวผมก็จะได้พัฒนาไปด้วยคงไม่มีแฟนคลับในคอร์สคนไหนอยากช่วยตำรวจเท่ากูแล้วล่ะ สายข่าวรายงานมาว่าตอนนี้เนคอสฆ่าเหยื่อรายที่ 3 นะครับ ใครเป็นคนว่าจ้างคะ เราทำคดีตามพยานและหลักฐาน เราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าท่านจะมอบความยุติธรรมให้เขาได้จริง คุณก็อย่าเพิ่งท้อดิ ผมนี่โชคดีนะเนี่ยมีคู่หูที่ดีด้วย อยากฝากนะครับซีรีส์เรื่อง Mr. Q นะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับเรื่องนี้ก็เป็นพล็อตเกี่ยวกับทั้งมังงะฆาตกรรมแล้วก็สืบสวนแล้วก็มีการเมืองด้วยครับก็มาดูกันว่าไอจุดเริ่มต้นจากมังงะเป็นจริงเนี่ยมันจะไปได้ถึงขั้นไหนมีเหยื่อต้องตายกี่รายฆาตกรคิดอะไรอยู่คนส่วนร่วมคิดฆาตกรเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนมาไขคดีหาคำตอบแล้วก็มาเหมือนมาดูระบบใน world setting นี้กันนะครับก็ฝากด้วยนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้ก็มันจะมีปมอีกหลายปมเลยที่มันยังไม่ถูกขายก็อยากให้ทุกคนมารอลุ้นไปตามๆกันส่วนเรื่องตัวร้ายก็คือบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับคือถ้าคิดว่าเจอแล้วอ่ะมันจะยังไม่เจอมันจะยังมีอีกไปเรื่อยๆอีกเยอะเลยครับก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้นะคะรับรองว่าทุกคนเนี่ยชอบแน่นอนยิ่งคนที่ชอบแนวแบบสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยต้องถูกใจแน่นอนเพราะว่าหนูอ่านบทมาทั้งเรื่องแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ยขนาดแค่อ่านอะยังอยากอ่านไปเรื่อยๆเลยค่ะแล้วถ้าดูล่ะมันจะสนุกขนาดไหนน่าติดตามขนาดไหนก็ต้องไปติดตามไง ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูนะคะเพราะว่าพวกพี่ๆทำการบ้านเรื่องการเป็นคาแรคเตอร์ของตัวเองมาดีมากแล้วก็รวมถึงหนูกับพี่มาตาด้วยค่ะค่ะก็ฝากตัวละครปิมด้วยนะคะเป็นซีรีส์เรื่องแรกของหนูใน GMMTV เลยแล้วหนูก็ตั้งใจกับบทนี้มากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนดูทุกตอนจริงๆเพราะว่ามันสนุกมากๆแล้วก็ทุกคนเนี่ยคือตั้งใจสุดๆไปเลยฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะฝากสิงในบทบาทแพลวด้วยนะคะสิงตั้งใจกับตัวละครนี้มากๆฝากด้วยนะคะฝากทุกคนติดตามตัวละครสารวัตรพัดด้วยนะครับก็อันนี้เป็นบทนำอันแรกของผมเลยฝากทุกคนเอาใจช่วยกันด้วยนะครับก็ฝากอีกบทบาทหนึ่งของผมนะครับเคครับใน Mr. Q นะครับก็อยากให้ติดตามนะครับทั้งรูปวาดแล้วก็การแสดงของผมด้วยครับน่าจะเป็นตัวละครที่ถือว่าเวิร์กหนักสุดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแบบตั้งใจจะเวิร์กนะแต่มันดันเวิร์กไปเองเพราะผมต้องส่งรูปวาดอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะมีความอินตรงนั้นด้วยก็อยากให้ทุกคนลองติดตามครับแล้วก็เหมือนทั้งทุกตัวละครที่เล่นแล้วก็เส้นเรื่องที่มาก็พยายามให้มันเพอร์เฟกต์แล้วก็ไม่มีช่องโหว่ที่สุดนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกที่สุดจริงๆนะครับในทุกๆด้านเลยแล้วแต่ที่ทุกคนจะดูยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับฆาตกรไม่ได้แค่จัดท่าทางให้เหมือนในการ์ตูนเรามองข้ามเรื่องสำคัญเรื่องนึงไปผมดีใจนะครับที่เจอคุณยิ่งเห็นคุณยิ้มได้เนี่ยผมว่าผมก็คุ้มนะฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Mr. Q ด้วยนะครับทุกวันอังคารเวลา 20:30 นนะครับทางช่อง GMM25 นะครับเริ่มออนแอร์วันแรกวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับครับแล้วเจอกันนะครับ